ที่ข้างกวานพะเยานะคะเดี๋ยวแก้วยุทธจะพาเพื่อนไปฝั่งนู้นเลย ตอนนี้แก้วยุทธก็อยู่อีกฝั่งของกวานพะเยาแล้วนะคะตะกี้เราอยู่ฝั่งนู้นวันนี้เราจะมาดูไฟหลวงไฟใหญ่ไฟแบ๊ไฟว่าไฟนี้เลยค่ะทางแก้วยุทธมาเลยนี่เลยไฟใหญ่ตั้งจุ่มกลุ่มจุ่มก็ไฟใหญ่แป๊ใหญ่ว่ามีหาด้วยนะหมายความว่าตั้งอยู่ตรงนี้สูงกับไฟนะคะใหญ่มากๆเลยใหญ่ขนาดไหนดูตัวแอร์แกมวิสเดี๋ยวเท่านี้เดี๋ยวมันเข้าไม่ได้ค่ะตรงนี้มันเข้าไม่ได้เพราะว่าเขาให้แต่ปลาเข้าใหญ่มากต่อซะหน่อยแล้วรู้แล้วว่าทำไมเขาไม่ให้เข้าทางนี้นี่ไงถ้าเข้าแล้วมันออกไม่ได้เวลาที่ปลามันเข้ามาแล้วมันก็จะออกไม่ได้เพราะมันมีแหลมๆแบบนี้เห็นเขาเรียกว่าไซค่ะไซไว้ดักปลาภาคเหนือเขาจะเอาไว้ดักปลาแต่ปลาตัวนี้ใหญ่มากใหญ่จริงๆนะตาเท่าหน้าแก้วนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่านะไปชมวิวของกวานพะเยากันค่ะตามกันนี้มาเลยบรรยากาศค่อนข้างดีนะคะวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่าเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเดินตามมาเลยค่ะเด็กเขาเดินเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เด็กตกน้ำใช่ไหมตกปลาหมึกตกน้ำสงสัยคนจะมีเด็กตกนะแต่ระวังเหมือนกันนะเนี่ยชาวบ้านเขาทำได้ดีมากเลยค่ะดูจากพื้นตรงนี้เลยเพราะว่าจากการที่เขาสานทางเดินนะคะเขาเรียกว่าอะไรภาษากลางปั้นภาษาเหนือเรียกว่าสานตั้งย่างเนี่ยได้เงียบมากเลยนะได้เงียบมากเลยเจ้าเดี๋ยวเราไปพอตั้งคุณเนาะเราไปดูตรงนู้นว่าเขามีอะไรมีช่องใหญ่จ้ะช่องใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารปลานะคะเพื่อนก็สามารถที่จะซื้ออาหารปลาจากข้างนอกตรงนู้นแล้วก็มาให้ตรงนี้ได้สวัสดีค่ะภาษากลางเขาเรียกอะไรอะคะบ้านเขาเป็นท้องว่าข้อภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างที่เก็บปลาใช่ไหมกักเก็บปลาแต่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกว่าข้อไหมแต่บรรยากาศดีมากเลยค่ะตอนนี้คือยังไม่เที่ยงเลยนะคะตอนนี้11 โมงกว่าฝั่งนู้นที่เรามาตะกี้นะคะจะเป็นฝั่งวัดพระเจ้าตนหลวงแล้วก็ร้านพ่อขุนก็อยู่ตรงนู้นนะคะเราขับรถมาไม่ไกลค่ะประมาณ20 นาทีก็ไม่ถึงขับรถวนมาแบบเนี้ยจะบอกว่าแก้วขับรถแหวกมาสิภาษากลางเขาเรียกว่าเขาวนมาแบบเนี้ยบรรยากาศชิลมากดีมากค่ะช่วงเย็นๆคนจะเยอะมากนะคะแต่ช่วงประมาณเที่ยงหรือว่าช่วงเช้าจะไม่ค่อยมีคนค่ะตอนนี้ใกล้จะหน้าหนาวแล้วอากาศวันนี้เย็นมากค่ะตื่นเช้ามาไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะเย็นจริงๆค่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวไปถ่ายเซลฟี่กันระวังเด้อเอา1 2เอาใหม่นะสนุกดีฮะม่วนค่ะม่วนหมอปีกบ้านแล้วนอนหนังเล่นถึงท่านี่แถวนอก
จุดให้อาหารปลานะคะ แล้วเราจะซื้ออาหารปลาจากตรงนี้เพื่อที่จะไปให้ปลาตรงนู้นแล้วเขาเท่มากเลยอ่ะเขาเอาตังค์ใส่ตรงนี้ด้วยนะอันละ5 บาทเราซื้อ10 บาท2 อันใส่ตรงนี้เลยดึงแล้วเราก็ไปให้อาหารปลากันค่ะอยู่ตรงนี้เลยจ้ามาเร็ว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 นี่ไงปลาดูเหมือนจะตัวเลยนะไม่ทำเลยตัวเลยนะไม่ทำตัวโอ้ปลาหายหมดค่ะปลาไปไหนหมดอ่ะมันแอบมากินทีละนิดทีละนิดมันแอบมากินเห็นไหมเห็นไหม มันไม่กินลูกวับลูกวับเหมือนข้างกวางที่ฝั่งนู้นเลยอ่ะแต่ตัวใหญ่มากเลยค่ะเดี๋ยวให้ตรงนี้แหละแต่เราควรตกกวานอ่ะฝั่งนี้เขาสุดตรงนี้แล้วน่ะตรงไหนเนี่ยฝั่งนู้นไหมตอนเที่ยงปลาไม่กินอาหารไม่ค่อยมีปลาเลยวันนี้เราก็ได้มาเที่ยวที่เที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดพะเยาเดี๋ยวทริปหน้าก็จะพาเที่ยวที่ไหนคอยติดตามนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย